สวัสดีค่ะผู้ที่ชอบงานถักทุกท่านนะคะมาพบกับสาวนมนคนโคราชอีกแล้ววันนี้เรามีลายน่ารักที่เพื่อนๆหลายคนเคยถักมาแล้วนะคะลายนี้เราขออนุญาตเรียกใช้ชื่อคลิปว่าดอกอินทนิลค่ะเป็นลักษณะคล้ายๆกระดอกตะแบกนะคะแต่จะมีแค่3แถวน่ารักเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราเลือกใช้เป็นไหมเมทัลลิกผสมดิ้นขนาดเส้น16เตรียมไว้ประมาณ300 กรัมนะคะเราจะถักเสื้อค่ะแล้วก็เข็มแมทกับไหมเส้น16ที่เราใช้ประจำก็ติดมือเลยก็คือ 1.25 หรือ 1.5 ก็ได้นะคะก็มีตัวงอใบมาร์กเสื้อนะคะแล้วก็มีกรรไกรค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยคล้องไหมเป็นวงกลมเราจะถักโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ปักเข็มลงโซ่แรกที่เราขึ้นงานดึงผ่านเราจะถักโซ่3นี่แทน F หลักที่1แล้วก็ให้ F หรือพันเข็ม1ครั้งปักลงไปในห่วงดึงขึ้นมาปลด2ห่วงค้างไว้พันเข็ม1ครั้งหรือ F นะคะลงไปในห่วงดึงขึ้นมาปลด2เหลือ3ห่วงรวบหมดเราจะได้กลีบเล็กๆป้อมๆแบบนี้นะคะสำหรับกลีบชั้นที่1ถ้าใครต้องการช่วงนี้ยาวก็สามารถปรับเป็นพอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งก็ได้นะคะเราจะถักโซ่5แล้วก็พันเข็ม1ครั้งหรือ F ทำกลีบเหมือนเดิมค่ะปักลงไปในห่วงดึงขึ้นมาปลดค้างไว้ครั้งที่1ครั้งที่2ปลดค้างไว้ F ครั้งที่3ปลดเหลือ4ห่วงรวบหมดขั้นงานด้วยโซ่5เราจะทำทั้งหมด6กลีบนะคะ1 2 3 4 5อย่าลืมนะถ้าใครต้องการยาวก็พันเข็ม2ครั้งแล้วก็ปลดแบบนี้ค่ะอันนี้เราสาธิตให้ดูนะคะนี่ค่ะว่ากลีบมันจะต่างกันขนาดไหนแล้วแต่คนชอบเนาะนี่อันนี้พอ2คอกลีบมันก็จะยาวกว่า F นะคะแต่เราต้องการกลีบข้างในป้อมๆสั้นๆค่ะแล้วแต่คนชอบเลยหางไหมตัวนี้ก็เก็บไปด้วยนะคะขั้นงานด้วยโซ่5กลีบที่1 2 3 4 5กลีบที่6เราได้ครบทั้ง6กลีบแล้วนะคะทีนี้เราจะไม่จบด้วยโซ่5แต่เราจะจบด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F หรือพันเข็ม1ครั้งนะคะปักลงไปในจุดรวบของกลีบแรกที่เรารวบงานเนี่ย F ตัวนี้ก็แทนโซ่3บวกโซ่2ก็เป็นโซ่5นะคะปลดหมดเลยนี่ค่ะเราจะจบงานแบบนี้ต่อไปเราจะถักแถวที่2เราจะขึ้นงานตรงกลางตรงนี้นะคะด้วยโซ่4เราจะเริ่มถักพอ2คอค่ะโซ่4นี่ก็คือพอ2คอหลักที่1ต่อไปก็พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งลงไปในนี้4ครั้งครั้งที่1ปลดหมดเลยนะคะปลดทีละ2ปลด3ครั้งถัก4หลักค่ะรวมโซ่ก็เป็น5หลักนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะวนมาปิดทีหลังนะคะสำหรับกลีบแรกที่เราขึ้นงานต่อไปเราจะขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งลงไปในโซ่5เป็นจำนวน9หลักค่ะเราจะถัก9หลักหมดนะคะต่อไปนี้สำหรับแค่ตรงกลีบแรกแค่นั้นเองที่เราขึ้นงานลักษณะครึ่งเดียวค่ะ3 4 5 6 7 8 9นี่นะคะกลีบมันก็จะยาวขึ้นมาแล้วกลีบชั้นที่2เนี่ย
แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ถักพอ2คอลงไปในโซ่5ห่วงถัดไปเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้วนรอบ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงกลีบสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เราถักกลีบสุดท้ายครบทั้ง9หลักตรงนี้ขั้นด้วยโซ่2เสร็จแล้วเราจะมาปิดตรงกลีบแรกเห็นไหมคะกลีบแรกเราขึ้นงานครึ่งเดียวทีนี้เราก็จะมาปิดกลีบแรกพอ2คอลงไปในช่องแรกที่เราขึ้นงานอีก4ครั้งรวมอันเดิมก็เป็น9หลักค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็มาปิดงานตรงโซ่4นะคะปักลงไปดึงผ่านนี่นะคะงานเราก็จะได้ลักษณะนี้ในแถวที่2ต่อไปแถวที่3แถวสุดท้ายเราจะขึ้นงานตรงกลางนะคะโซ่1ให้เราพอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งปักลงไปในโซ่2ปลดปลดปลด3ครั้งแล้วก็ถักโซ่3แล้วก็ให้ x ลงไปในนี้นะคะในช่องนี้ดึงผ่านเราจะได้ตุ่มเล็กๆแบบนี้ค่ะพอ2คอลงไปในช่องเดิมปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2ปลดครั้งที่3แล้วก็อย่าลืมโซ่3ปักลงไปในนี้ค่ะในตัวพอ2คอนี่แหละนี่นะคะเราจะถักแบบนี้7ครั้งนะคะพร้อมตุ่มหลักที่3โซ่3 x หลักที่4โซ่3 x หลักที่5โซ่3 x หลักที่6โซ่3 x หลักที่7โซ่3แล้วก็ให้ x ลงไปได้ครบ7หลักก็โซ่1แล้วก็มาปักลงในหลักที่5 1 2 3 4 5ปัก x ลงไปบนหลักที่5ค่ะนี่นะคะกลีบชั้นสุดท้ายเราก็จะได้เหมือนใบพัดนะคะกางออกด้วยพอ2คอพร้อมตุ่มทั้ง7หลักในช่องถัดไปเราก็ถักโซ่1ก่อนค่ะแล้วก็พอ2คอพร้อมตุ่มอีก7ครั้งนะคะลงในทุกช่องของโซ่2โซ่3 x ลงไปหลักถัดไปก็ทำเหมือนเดิมได้ครบทั้ง7หลักก็อย่าลืมถักโซ่1แล้วก็นับ1 2 3 4 5ปัก x ลงไปบนหลักที่5ของแถวที่แล้วเราได้2กลีบแล้วนะคะถักจนครบทั้ง6กลีบเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงกลีบสุดท้ายเราถักจนมาถึงกลีบที่6กลีบสุดท้ายจบงานด้วยโซ่1แล้วก็ให้ปักเข็มลงตรงจุดเริ่มต้นหรือตรงจุดที่5นั่นเองค่ะแล้วก็ดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยหรือใครจะมาตามเก็บทีหลังก็ได้นะคะแต่เราชอบเก็บหางไหมไปเลยนี่ค่ะเก็บงานก็ซ่อนไปตามซอกโซ่นี่นะคะเราก็ได้ดอกอินทนิลดอกแรกของเราแล้วนะคะทีนี้เราจะมาวัดเราจะวัดจากกลีบนี้ถึงกลีบนี้นะคะฝั่งตรงข้ามเลยได้ประมาณ 2.75 นะคะอีกนิดนึงจะถึง 2.75 แต่เราจะตีเป็น 2.75 เลยเสื้อตัวนี้เราจะถัก 38-40 ใส่ได้ค่ะฉะนั้นเราจะถักดอกอินทนิลทั้งหมด
หน้า7ดอกหลัง7ดอกเราจะถักทั้งหมด14ดอกนะคะต่อไปเราจะสาธิตวิธีการเชื่อมดอกที่2เข้ากับดอกที่1นะคะเราจะใช้กีบนี้กับกีบนี้ในการเชื่อมเราจะเชื่อมไปด้านข้างวางลักษณะนี้นะคะวิธีการเชื่อมก็คล้ายๆลักษณะกระดอกตะแบกค่ะเพียงแค่ดอกอินทนิลนี้มันมี7ตุ่มใช่ไหมคะเราจะเชื่อมเข้าไปในตุ่มที่1 2 3 4เราจะใช้ตุ่มที่5กับตุ่มที่6นะคะในการเชื่อมของกีบนี้พอมากีบนี้เราจะใช้ตุ่มที่2กับตุ่มที่3ค่ะเราจะเว้นตุ่มนี้ไว้นะคะซึ่งกีบนี้เราก็จะเว้นไว้1ตุ่มค่ะเว้น1ตุ่มแล้วก็เว้น1ตุ่มเราก็จะมาใช้1 2นะคะเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลยในดอกที่2หลังจากที่เราถักนะคะได้รอบนอก1 2 3 4ได้4กีบเต็มพอกีบที่5ค่ะเราจะเอาไปเชื่อมกับดอกแรกเราถักออกมา1 2 3 4ทีนี้ตุ่มที่5หรือพอ2คอหลักที่5นั่นเองค่ะเราจะเอาไปเชื่อมนะคะพอ2คอลงไปที่เดิมปลดที่1ที่2ปลดที่3แล้วก็ถักโซ่1เราจะเอาไปเชื่อมกับกีบนี้นะคะวางงานลักษณะนี้เราจะเริ่มเชื่อมกีบนี้จุดที่5เราหยิบขึ้นมาค่ะนับ1 2 3 4 5ปักเข็มลงไปในจุดที่5เอาด้านหลังชนกันค่ะปักเข้าไปในตุ่มที่5นะคะแล้วเราจะถัก x ค่ะแล้วก็โซ่1ทั้งหมดเป็นโซ่3นะคะตรง x ตรงนี้ก็เทียบเท่าโซ่1แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็มา x กับหลักที่เราถักเมื่อกี้คือหลักที่5นะคะ x ลงไปนี่นะคะจุดต่อไปเราก็จะไปเชื่อมพอ2คอลงไปที่เดิมปลด3ครั้งโซ่1ทีนี้ก็หมุนงานค่ะเราก็ไปในตุ่มถัดไปเลยนะคะ x โซ่1แล้วก็เอามา x กับหลักพอ2คอที่เราเพิ่งถักเมื่อกี้นะคะค่อยๆดูค่ะทีนี้มันก็จะเหลือ1ตุ่มใช่ไหมคะหรือ1หลักเราก็พอ2คอลงไปที่เดิมหลักที่7นะคะนี่เราก็ถักตุ่มธรรมดาด้วยโซ่3x ลงไปมันก็จะเหลือเศษตรงนี้เหมือนกันกับดอกนี้นะคะทีนี้ก็ถักโซ่1แล้วก็ปักเข็มลงไปในหลักที่5x ลงไปค่ะนี่จุดแรกของเราเห็นไหมคะเราจะเชื่อมหลักที่5นะคะหรือตุ่มที่5กับหลักที่6หรือตุ่มที่6แล้วก็จะเหลือเศษเหมือนกันทั้ง2จุดนะคะต่อไปกีบนี้เราจะเชื่อมจุดที่2กับจุดที่3ฉะนั้นเราจะเว้นตุ่มแรกหรือหลักแรกเราก็ถักไปปกติโซ่1แล้วก็พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งลงไปในช่องสุดท้ายหรือในกีบสุดท้ายแล้วก็ถักตุ่มออกมาด้วยโซ่3ปกติค่ะ x ลงไปเราก็จะได้1ตุ่มนะคะต่อไปตุ่มที่2ที่3เราจะเอาไปเชื่อมกับดอกแรกนะคะพอ2คอลงไปถักโซ่1ค่ะเราจะเอาตุ่มที่2ไปเชื่อมกับกีบถัดไปของดอกแรกนะคะเราก็เว้น1ตุ่มเอาไป x กับตุ่มที่2แล้วก็โซ่1เสร็จแล้วก็ให้เอามา x กับหลักเมื่อกี้ค่ะที่เราถักหลักที่2นี่นะต่อไปตุ่มที่3พอ2คอลงไปโซ่1หมุนงานเอาไป x กับตุ่มที่3โซ่1แล้วก็มา x กับหลักเดิมนี่นะคะต่อไปที่เหลืออีก4ตุ่มเราก็ถักตุ่มธรรมดานะคะก็พอ2คอลงไป1 2 3อันนี้คือหลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7โซ่3ทำตุ่มจบด้วยโซ่1เอาไปปักลงกับจุดที่เราเริ่มงานตรงกีบแรกล็อก1ครั้ง
แล้วก็ตัดไหมค่ะเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเหมือนดอกแรกนะคะจะให้ดูงานนี่นะคะเราก็ได้ถักงานทั้ง2ชิ้นติดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วดอกต่อไปก็ถักเหมือนดอกที่2นี่แหละค่ะก็คือเชื่อมเข้าไปกลีบนี้กับกลีบนี้กลีบนี้เราจะเชื่อมในจุดที่5จุดที่6แล้วจะเว้น1ตุ่มแล้วก็กลีบถัดมาเว้น1ตุ่มแล้วเอาจุดที่2ที่3ไปเชื่อมกันนะคะถักเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะให้ถักไปเท่าขนาดรอบอกของเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าตามสาวน้ำมนต์เราจะถักทั้งหมด14ดอกค่ะคือหน้า7หลัง7นะเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ดอกที่14เลยค่ะเราจะสาธิตเอาดอกที่14มาเชื่อมกับดอกแรกที่เราถักนะเพื่อที่จะได้เป็นวนรอบอกเป็นวงกลมเลยนะคะเดี๋ยวตัดภาพไปที่ดอกที่14ค่ะนี่นะคะเราถักต่อกันยาวออกมาทั้งหมด13ดอกทีนี้เราจะเอาดอกที่14ไปเชื่อมกระดอกแรกนะคะเพื่อทำเป็นวงกลมรอบอกค่ะในดอกที่14เราถักออกมา1กลีบเต็มทั้งหมด7ตุ่มพอกลีบที่2เนี่ยเราถักออกมา4ตุ่มนะคะพอตุ่มที่5พอ2คอลงไปโซ่1แล้วเราจะเอาไปเชื่อมกระดอกที่13ค่ะเว้น1กลีบเราก็จะเชื่อมกลีบนี้กับกลีบนี้ค่ะนับออกมา1 2 3 4เราก็จะเชื่อมจุดที่5กับจุดที่6นะคะสำหรับกลีบนี้โซ่1แล้วก็ x แล้วก็โซ่1รวมกันเป็นโซ่3นะคะแล้วก็มา x กับพอ2คอของหลักที่5หลักที่6พอ2คอลงไปโซ่1แล้วก็เอาไปเชื่อมกับจุดถัดไป x โซ่1แล้วก็มา x กับหลักที่6หลักที่7พอ2คอลงไปแล้วก็ถักตุ่มด้วยโซ่3แบบนี้นะคะจะเหลือไว้จุดเดียวแบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่1จบกลีบนี้ก็นับ1 2 3 4 5ปัก x ลงบนหลักที่5นี่ค่ะกลีบถัดไปเราก็จะเว้น1ตุ่มเราจะเชื่อมตุ่มที่2กับตุ่มที่3นะคะถักพอ2คอลงไปในช่องโซ่2แล้วก็ถักโซ่3ทำตุ่มด้วย x แบบนี้หลักที่2ถักโซ่1แล้วเราก็เอาไปเชื่อมในกลีบถัดไปของดอกที่13 x โซ่1แล้วก็วนมา x ในหลักเดิมหลักถัดไปโซ่1แล้วก็เอาไปเชื่อมตอนเชื่อมนี่อย่าลืมนะคะด้านผิดเข้าหากันโซ่1มา x กับหลักที่3นี่นะคะเชื่อมกลีบนี้2จุดกลีบนี้2จุดตรงกลางก็จะเหลือ1ติ่ง1ติ่งนะคะฝั่งละ1ติ่งทีนี้เราก็ถัก4จุดหรือ4ตุ่มที่เหลือก็ถักลงไปค่ะจนครบทั้ง7หลักหลักที่5หลักที่6หลักที่7ครบทั้ง7หลักนะคะเราก็จบกลีบนี้ด้วยโซ่1แล้วก็ปักลงบนหลักที่5ปัก x ค่ะนี่ดอกที่14ของเรานะคะต่อไปเราจะถักกลีบเต็มแบบนี้นะคะไว้ตรงด้านล่าง1กลีบแล้วก็ถักตรงนี้ในช่องถัดไป7ตุ่มเลยนะคะทำกลีบเต็มเลยหลักที่6หลักที่7ถักครบทั้ง7หลักตามด้วยโซ่
ก็ปักลงบนหลักที่5ปัก x ลงไปนะคะนี่เราก็จะได้กีบเต็มลงด้านล่างนะคะแบบนี้ต่อไปนะคะเราจะเอากีบที่เหลือทั้ง2กีบนี้เอาไปเชื่อมกระดอกแรกที่เราติดมาร์กไว้นะคะก่อนอื่นระวังงานบิดค่ะนี่ให้รูดทางด้านถูกนะคะแล้วก็วางงานลักษณะนี้ค่ะนี่วางงานนะคะ2กีบที่เหลือเราก็จะไปเชื่อมกับดอกแรกอันนี้นะคะสำหรับดอกที่1ให้เราเว้น1กีบเราจะเชื่อมกีบนี้กับกีบนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะเหลือเศษกีบเต็มไว้ลงด้านนี้นะคะเราจะเชื่อม2จุดนี้ค่ะกีบนี้เราก็จะเชื่อม1 2 3 4 5จุดที่5จุดที่6ฝั่งนี้นะคะเว้นหลักแรกเราก็จะเชื่อมจุดที่2จุดที่3เหมือนที่ผ่านมาเลยค่ะเราก็ถักไป4หลักหรือ4จุดหรือ4ตุ่มนั่นเองหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4นี่นะคะพอถึงหลักที่5เราก็จะถักโซ่1แล้วไปหยิบกีบนี้มาค่ะ1 2 3 4 5นะคะเอาจุดที่5จุดที่6ไปเชื่อมค่ะ x โซ่1แล้วก็มา x ลงหลักเมื่อกี้ค่ะแล้วก็หลักถัดไปโซ่1เอาไปเชื่อมด้วย x โซ่1แล้วก็กลับมา x ในหลักที่เราเพิ่งถักทีนี้ก็ถักปกติแบบนี้นะทำติ่งที่เหลือด้วยโซ่3 x ลงไปจบกีบนี้โซ่1แล้วก็ปักลงบนหลักที่5ปัก x ลงไปค่ะนี่ในกีบถัดไปเราก็จะเว้น1ตุ่มเราจะเชื่อมตุ่มที่2กับตุ่มที่3โซ่1ก่อนแล้วก็ถักหลักขึ้นมาตามด้วยโซ่3 x ลงไปที่เดิมทำตุ่มไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็หลักที่2นี่เอาไปเชื่อมก็พอ2คอโซ่1แล้วก็เว้น1หลักแล้วเอาไปปักในหลักที่2 x โซ่1นี่ค่ะงานเราก็จะวนเป็นวงกลมพอดีกับรอบอกของเรานะคะหลักที่3โซ่1แล้วก็ไปปัก x โซ่1ตามมา x ลงที่เดิมนี่นะคะเสร็จแล้วอีก4จุดหรือ4หลักก็ถักออกมาปกติแล้วก็ปิดกีบนี้ค่ะจบด้วยโซ่1แล้วก็ไปปักลงตรงจุดที่เราเริ่มงานตรงกีบแรกดึงผ่านล็อก1ครั้งเสร็จแล้วก็ตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะนี่นะคะเราก็จะได้งานของเราเชื่อมกันเป็นวงกลมดอกที่14ก็จะเชื่อมติดกับดอกแรกเห็นไหมคะเสร็จแล้วให้เราวางจับดอกตรงดอกค่ะเสื้อตัวนี้เราจะถัก38 ถึง 40นะคะจะได้หน้า7ดอกด้านหลัง7ดอกไซส์เดียวกันกับดอกตะแบกนะคะมาวัดดูอันนี้เรายังไม่ได้รีดนะคะมันก็จะได้ประมาณ19นี่นะคะถ้ายืดหรือรีดนะคะมันก็จะได้ถึง20เลยใส่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ด้วยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไว้เจอกันใหม่ในดอกอินทนิล EP 2สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ